ความแตกต่างในมุมมองเขาครับกับการได้ซ้อมทีมชาติไทยชุดใหญ่เจอผู้เล่นไทยกับการซ้อมอยู่ที่ฝรั่งเศสกับลองครับเป็นยังไงบ้าง So Thaïlande est d'entraînement, les montrer différents. Autre Thaïlande d'entraînement est Ligue 1 entraînement. Après, je vais pas dire qu'il y a une grande différence, mais il y a quand même une différence sur le style de jeu qui est complètement différent avec le style de jeu européen. Après, par la suite, ça c'est autre chose, que ce soit différent ou pas. C'est à moi de m'adapter au jeu, c'est pas au collectif. C'est vraiment à moi de m'adapter au jeu que le collectif met en place depuis plusieurs années et que sur le coach met. C'est bien pour ça que les entraînements, on travaille beaucoup de tactique et il faut mettre ça en place, des automatismes. Et par la suite, ça va le faire avec le collectif qu'on a qui va très bien. ก็ตัวเขาเองก็คงบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนแต่ว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยแน่นอนว่ามันแตกต่างกันแน่นอนครับแล้วก็อย่างคือมันแตกต่างกันจริงๆไหมเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะปรับตัวเข้ากับทีมได้หรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนว่าการปรับตัวเข้ากับทีมแน่นอนมันก็ต้องใช้เวลาหลายปีหรือว่าใช้เวลาเป็นเดือนนะครับแต่นั่นไม่ใช่หน้าที่มันไม่ใช่หน้าที่ของโค้ชเรื่องทำนะครับมันเป็นหน้าที่ของเขาเองซึ่งแน่นอนว่าด้วยเหตุนี้เนี่ยก็จึงต้องซ้อมแทคติกกันค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็จำเป็นต้องพัฒนาแล้วก็พยายามตอบสนองความต้องการของโค้ชให้ได้นะครับแล้วก็ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ก็ตัวเขาเองก็กำลังเข้ากับทีมได้ดีครับแล้วก็โดยรวมก็ทำมาได้ดีมากๆแล้วครับ